ทุกท่านครับกลับมาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งนะครับคลิปนี้เป็นผมได้เป็นกระถางต้นไม้นะครับผมเป็นกระถางต้นไม้พลาสติกครับผมเนื้อค่อนข้างดีนะครับทีนี้จะมาทำเป็นลักษณะของชั้นวางในครัวนะครับ2 ชั้นนะครับผมก็เติมขาเติมเสาให้เขาครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม